ทำไมเราถึงฝากไข่มันเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับเราอะแล้วเราก็ตื่นเต้นมากเราสามารถดื่มแอลกอฮอล์ได้ไหมคนที่ตื่นเต้นอะเราจะเจาะข้างๆอันเก่านะคะเราจะรู้สึกว่าประสบความสำเร็จมากๆถ้าเราได้ทำสิ่งนี้จบอะวันนี้นะคะพอจะมารีวิวการฝากไข่ค่ะก็เป็นครั้งแรกที่เราตัดสินใจที่จะฝากไข่นะคะวันนี้เราจะตอบคำถามทุกอย่างเลยว่าทำไมเราถึงฝากไข่และมันจำเป็นแค่ไหนพาวคิดว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กับสาวๆนะคะไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามก็จะให้พี่กวางนะคะคนที่คุ้นเคยกับช่อง YouTube พราวอรนิชานะคะมาเป็นคนถามคำถามเป็นตัวแทนหมู่บ้าน ทำไมถึงคิดจะฝากได้ยินชื่อเนี้ยมานานแล้วเรื่องการฝากไข่แต่เราก็รู้สึกว่ามันไกลตัวมากๆเลยคิดว่าอันนี้เป็นของสำหรับสาวโสดหรือเปล่าแล้วเพื่อนพาวก็แบบเหมือนใบเฟิร์นเนี่ยก็ไปทำตั้งแต่ปี2 ปีที่แล้วตอนนั้นมันก็โสดมันก็บอกนี่ก็มันก็ไม่รู้จะมีแฟนเมื่อไหร่ยังไงไปทำดีกว่าแล้วพี่ที่เป็นเจ้าของโรงพยาบาลเนี้ยบางกอก IVF เนี่ยก็มาชวนเฮ้ยพาวสนใจฝากไข่ไหมเนี่ยมันเป็นเทรนด์มากเลยนะมันเหมาะกับสาวๆอย่างเราตอนนั้นเราก็อายุประมาณ20ปลายๆยังแบบ27-28อะไรเงี้ยพูดเหมือนตอนนี้แบบมันไกลแต่ตอนนั้นมากก็คือมันก็ประมาณแค่2 ปีเองอะแต่ความคิดเราเปลี่ยนเลยอะเฮ้ยอีกแป๊บนึง30ละว่าเรายังไม่มีความมั่นคงในชีวิตครอบครัวก็ยังไม่รู้ว่าจะได้มีครอบครัวเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นเราก็เลยเริ่มกลับมาดูเรื่องฝากไข่เพราะเราอะอยากมีลูกเราเป็นคนที่อยากมีลูกมากแต่ก็แบบเฮ้ยแล้วมันอายุเท่าไหร่เลยถึงจะพร้อมที่จะมีลูกสมัยนี้มันใช้เงินเยอะมากกว่านั้นในการเลี้ยงคนคนหนึ่งขึ้นมาถ้าเราเก็บตอนนี้เรา29ใช่ป่ะเราอยากมีลูกตอน39ก็มีได้เพราะว่าเราได้เลือกไข่ที่ดีที่สุดแล้วเป็นเราจะตั้งท้องในไข่ที่อายุ29ไม่ใช่ไข่อายุ39ประโยชน์ของมันก็คือการเลือกไข่ที่ดีที่สุดแข็งแรงที่สุดวัยเจริญพันธุ์ของผู้หญิงเนี่ยคือช่วงวัยประมาณ27ถึง35แต่ในสมัยนี้เนี่ยผู้หญิงเราไม่ได้เหมือนในยุคก่อนที่แบบตั้งแต่25แล้วลูกโตมาแข็งแรงผู้หญิงเรามีอะไรทำเยอะขึ้นอะความสะดวกความพร้อมต่างๆมันก็เลยไม่ได้พร้อมเหมือนสมัยก่อนที่เขาแบบพร้อมมีลูกตั้งแต่25อะไรเงี้ยแล้วพาก็เห็นคนใกล้ตัวหลายๆคนแบบเฮ้ยทำไมเขาอยากมีลูกทำไมมันลำบากยากเย็นขนาดนี้ตอนแรกก็เข้าใจว่าเฮ้ยสมมติฝากไข่ไปแล้วยังไงจะมีธรรมชาติไม่ได้หรอซึ่งสุดท้ายแล้วเราก็ไปฟังมันมีธรรมชาติได้สมมติถ้าเรามีธรรมชาติไม่ได้ก็มาใช้วิธีแพทย์ใช้ไข่ที่เราเลือกไว้แล้วว่าดีที่สุดก่อนที่จะเข้าไปปรึกษาเนี่ยเขาบอกว่ารอวันที่เรามีประจำเดือนวันที่2สำหรับเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันยุ่งยากมากๆเลยนะมันไม่ใช่ว่าแบบเดี๋ยวนัดวันนี้นะคะแล้วไปหาหมออ่ะมันคือต้องรอวันมีประจำเดือนซึ่งถ้าเป็นผู้หญิงเราจะเข้าใจได้ว่ามันไม่ตรงกันนะคะแต่ละครั้งอ่ะพอช่วงที่เรามีประจำเดือนก็คือเดือนที่ผ่านมาใช่ป่ะเราก็เลยโทรบอกเขาเลยว่าประจำเดือนมาแล้วค่ะมาดูประหลาดนิดนึงเนาะมาดูแปลกนิดนึงแบบโทรไปบอกเป็นเรื่องปกติของเขาแหละมันคงเป็นเรื่องปกติของเขาแต่แบบวันนี้วันแรกใช่ไหมคะโอเคค่ะพรุ่งนี้วันที่2มาหาหมอเลยค่ะการฝากไข่เนี่ยเหมือนเป็นการสร้างหลักประกันทำให้เรามั่นใจว่าเราจะมีไข่เพื่อเอาไว้ใช้ในการมีลูกเมื่อเราเจอคนที่ใช่ไข่ของผู้หญิงเราเนี่ยมันไม่ได้สร้างใหม่นะมีแต่จะลดลงไปเรื่อยๆในแต่ละปีถ้าเราเก็บไว้ตั้งแต่อายุเรายังน้อยการที่เราจะได้ไข่จำนวนที่ดีนะคะมีคุณภาพดีความผิดปกติน้อยเนี่ยก็จะมีโอกาสที่ดีจำนวนไข่ที่ดีแนะนำให้เก็บเอาไว้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 15-20 ใบถ้าเราได้ไข่จำนวนเนี้ยฟรีซเอาไว้ก็จะมีโอกาสที่เราจะมีลูก1 คนได้สำเร็จเนี่ยค่ะประมาณ 80% แล้ววันนั้นที่เราไปเราก็ไม่ได้คิดด้วยว่าเราจะทำเลยไหมพอลึกๆก็แบบยังไม่ค่อยอยากทำกลัวนิดนึงมันก็ถือเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตเรามันเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับเราอะแล้วเราก็ตื่นเต้นมากแล้วเราก็แบบเราจะรู้สึกว่าประสบความสำเร็จมากๆถ้าเราได้ทำสิ่งนี้จบอะมันเหมือนเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะสำหรับในมุมพาวอะตอนแรกไม่รู้ว่าวิธีอะไรแล้วพาวก็ถามเบสชีเบสโอลิฟนะคะนางไปทำมาก่อนแล้วก็มารีวิวคือวิธีการเดียวกับตรวจภายในใช่ไหมถ้าเป็นผู้หญิงด้วยกันจะรู้มันเขินก็พอไปถึงปุ๊บเขาก็ให้เปลี่ยนชุดแล้วก็เข้าห้องตรวจเลยก็คือขึ้นขาอย่างเลยส่องกล้องตรวจเช็ครังไข่ของเราเลยซึ่งข้อดีก็คืออันนี้มันเหมือนเป็นผลพลอยได้คือเหมือนเราได้ตรวจภายในประจำปีไปด้วยเลยทุกอย่างโอเคมากการที่ตรวจไข่คืออันนี้ก็ตื่นเต้นมากแบบมันคืออะไรคะคุณหมอมันเป็นแบบขาวดำอ่ะค่ะขึ้นสีฟ้าเนี่ยที่บอกว่าแต่ละใบเราก็จะสามารถวัดได้ว่าเรามีไข่กี่ใบขนาดเท่าไหร่เป็นดำๆหรอใช่ค่ะเนี่ยเห็นไหมว่าเนี่ยที่วัดแต่ละใบเนี่ยอันนี้คือไข่ฟองไข่จำนวนดีขนาดใกล้เคียงกันนะก็สามารถจะเริ่มทำได้เลยจำนวนไข่เนี่ยข้างขวามี13 ใบแล้วก็ข้างซ้ายเนี่ยมี10 ใบเป็นจำนวนไข่ที่ดีเลยขนาดของไข่เนี่ยไม่แตกต่างกันมากก็จะอยู่ในช่วงสัก5-6-7 มิลนะคะเพราะว่าถ้าเรามีไข่หลายๆกรุ๊ปเนี่ยเวลากระตุ้นเนี่ยมันอาจจะกรุ๊ปหนึ่งได้ขนาดและอีกกรุ๊ปก็จะใหญ่เกินไปเล็กเกินไปค่ะแล้วไซส์ที่มันต้องการใช้คือเท่าไหร่อะคะประมาณสัก18 มิลไม่ได้กินค่ะตรวจเลือดแล้วต่างๆก็คือ
ปกติดีใช่ไหม ปกติดีนะคะฮอร์โมนทุกอย่างอยู่ในเกณฑ์ปกติผลเลือด AMH ทุนสำรองของรังไข่ก็ดี ค่ะ ไข่เราก็มีปานกลางนะไม่เยอะไปไม่น้อยเกินไป หมอบอกว่าพร้อมที่จะฉีดฮอร์โมนเลย เริ่มกระบวนการเลย เราไม่รู้ ไม่รู้มาก่อน แล้วมันยังไงบ้างคะ มันต้องแบบเวลาอะไรยังไงบ้าง เพราะว่ามันไม่ใช่แค่วันเดียว ก็ไม่ได้เตรียมใจว่าแบบจะมาฉีดอะไรเลย คือถามว่ามันว่างไหมช่วงนั้นอะเราก็เป็นคนทำอะไรตลอดอะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าการฉีดแล้วจะทำให้เรากระทบกับอะไรของเราหรือเปล่า ที่พาไปหาคุณหมอฝากไข่พาไปหาวันที่ 22 วันที่ 2 ที่ประจำเดือนมา แล้วคุณหมอก็นัดใหม่ก็คือวันที่ 27 ประมาณ 5 วันหลังจากนั้น คุณหมอก็นัดอีกวันที่ 28 วันที่ 29 และวันที่ 31 ก็คือวันจริงๆที่เก็บ คุณหมอว่าเนี่ยมันต้องตามนี้ แต่คือมันก็ไม่สามารถคอนเฟิร์มได้ มันเหมือนต้องอัปเดตไปเรื่อยๆว่าสิ่งที่ฉีดเข้าไปอ่ะมันกระตุ้นไหม แปลว่าไทม์ไลน์ของเราอ่ะมันต้อง flexible อ่ะ มันไม่แน่นอน กับเรา ใช่ มันไม่แน่นอนมากๆเลย ถ้าเก็บ 31 อ่ะ วันที่ 1 อ่ะ หนูบินไปสิงคโปร์ค่ะ หมอบอกว่าไม่ไปได้ไหม มันสำคัญขนาดไหน เราก็แบบฮะมันจะกระทบขนาดนั้นเลยเหรอ แต่มันพอดีเดะเลยไงแบบตาราง เขาบอกว่าบินไฟล์เช้า หมอว่างั้นขอได้ไหมเปลี่ยนเป็นบ่ายเป็นเย็นได้ไหม ลึกๆค่ะ ขอยอมรับว่างกนิดนึง มันก็ต้องเสียตังค่าเปลี่ยนนะเนาะอ่ะถ้าไม่ใช่รอบนี้ล่ะ เพราะมันก็มีความป๊อตนิดนึงว่าไม่ค่อยพร้อมนิดนึง แต่พอไปดูตารางอื่นอีก เดือนหน้าเราก็ต้องไปเกาหลีอีกเดือนต่อไปอีกสมมติถ้าเหมือนจะว่างเนี่ย แต่ถ้าวันนั้นเรามีงานที่มันไม่ว่างขึ้นมาล่ะ ถ้าเกิดแคนเซิลมันต้องเริ่มต้นใหม่แต่แรก ใช่ แล้วก็เลยเอาวะทำเลยก็ได้ อีกหนึ่งประเด็นคือวีคนั้นอะเราจะมีนัดเยอะแยะมากแบบนัดงานแต่งมีงานแต่ง2 งานมีนัดเจอเพื่อนแบบเพื่อนมัธยมอะไรที่ไม่ได้เจอกันนาน ซึ่งเราก็เลยถามคุณหมอว่าคุณหมอคะแล้วอันนี้เนี่ยเราสามารถดื่มได้ไหมคะดื่มแอลกอฮอล์ได้ไหมนิดนึง ไม่น่าจะดื่มได้ป่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องการ มันก็ไม่ควรปะ มันเหมือนคนตั้งครรภ์แหละ คุณหมอบอกว่าไม่ควรค่ะ คือตอนเย็นไปงานแต่งไม่ควรคือดื่มได้ไหมคะ ไม่ควรไงไม่ควรก็ทำได้ไงแต่ไม่ควรไงใช่ปะคุณหมอก็เลยบอกว่าอย่างนั้นไวน์1 แก้วค่ะก็ได้นิดนึงก็เอาวะวันเนี้ยฉีดเลยขั้นตอนแรกนะคะก็คือฉีดฮอร์โมนค่ะ ตอนนี้อยู่ในห้องที่จะ ฉีดยากระตุ้นค่ะกระตุ้นไข่ให้ไข่โตขึ้น กลัว จะฉีดตรงไหนคะตรงหน้าท้องใช่ค่ะที่หน้าท้อง วันนี้ฉีด1 เข็มแล้วก็มาเจอกันอีกทีวันที่ 27 นะคะมาเจาะเลือดแล้วก็อัลตราซาวด์ดูไข่อีกทีนึงค่ะว่ามันโตขึ้นมากน้อยแค่ไหน มันเจ็บไหมคะพี่ นิดเดียว ฉีดวัคซีนมันจะปวดกว่า อันนี้จะรู้สึกแบบแสบ ทำใจก่อนคือตอนเนี้ยท้องเป่งมากเพราะว่าพอมีเมนหนึ่งนะคะอ๋อใช่ยิ่งเป็นท้องจะมึนนิดเดียว ๆรู้สึกยังไง โอเคค่ะพอได้เนาะเข็มมันเล็กมาก ความรู้สึกหลังจากฉีดเสร็จตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นแบบเอาละเว้ย เปลี่ยนแปลง ใช่ สำคัญหนึ่ง มันแบบ ของเรา เริ่มแล้วเว้ยอ่ะ อ่า ซึ่งพอฉีดฮอร์โมนเข้าไปเนี่ย หลายๆคนก็จะพูดว่าจะมีความแปรปรวนบ้าง แล้วแต่คนบางคนก็จะแบบไม่ได้เป็นอะไร บางคนก็จะเซนซิทีฟมากขี้เหวี่ยงขี้วีน ก่อนประจำเดือนจะมาเนี่ยเรามีอาการอย่างนั้นไหม จะไม่มีใครโดนนอกจากแฟนเรา แฟนเราก็จะเป็นคนที่โดนระเบิดลูกนั้นไป มันก็จะแบบรู้สึกแบบหงุดหงิดอะไรเงี้ย ซึ่งมันต่างจากการหงุดหงิดแบบฮอร์โมนที่เราเป็นประจำเดือน เพราะว่ามันคล้ายกัน ก็จะทำให้เราแบบมูดดี้ หงุดหงิดด้วย แบบร้องไห้ได้เลยเจอเรื่องเล็กๆ ใช่บางคนเป็น เราเป็นไหมเราถึงจุดนั้น เราไม่ร้องไห้ เราแค่หงุดหงิด หงุดหงิดมากแบบ อย่างเงี้ยเขาก็ถามว่ามันออกกำลังกายได้ไหม เขาบอกว่าไม่ค่อยอยากให้ออกกำลังกาย เพราะว่าท้องมันจะอืด ท้องอืดเพราะอะไรเพราะว่าแบบ เพราะว่าไข่เราจะโตขึ้น ห เนี่ย รอ ใช่ มันก็คือจะเต็มท้องเราเนี่ย อะไรประมาณนั้นถ้าพูดเห็นภาพคือให้ใช้ชีวิตปกติค่ะแต่ว่าอย่าใช้ร่างกายหนักก็อย่าดื่มน้ำเยอะ พยายามคุมให้มันประมาณแบบ1 ลิตรอะไรเงี้ยไม่เกินนี้ เราอะกินน้ำน้อยอยู่แล้ว เราเลยไม่ค่อยเป็นอะไร แต่ก็รู้สึกเหมือนมีอะไรในท้องปะ คือรู้สึกท้องตุยๆอะ จริงๆตอน นิดนึง ประจำเดือนอะ ก็ท้องบวม ท้องบวมไงหมาย อย่าลืมว่าตอนที่ทำอะเราก็มีประจำเดือนอยู่ด้วยนะ มันก็คือเพิ่มจากฮอร์โมนปกติไปอีก ก็บวกไปอีกก็มีความบวมเข้าไปอีก วันที่ฉีดวันอาทิตย์พอวันศุกร์เรามาเจอคุณหมอคือ5 วันหลังจากนั้น ก็ตื่นเต้นมากเลยนะว่าที่ผ่านมาที่เราฉีดฮอร์โมนไปเนี่ยมันจะมีผลอะไรไหม ใหญ่ขึ้นนะคะ ถูกต้องครับใช่เป็นวันที่ 6 หลังจากที่เราฉีดยา เราก็มาตรวจดูการตอบสนองของถุงไข่ที่อยู่ในรังไข่นะครับ แล้วก็พบว่าไข่ในรังไข่ด้านขวานี่นะครับก็เติบโตดี มีจำนวนไข่ในทั้งสิ้นเนี่ย14 ใบ แล้วก็ค่าเฉลี่ยเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสัก12 ถึง 14 มิลลิเมตรนะครับ ในขณะที่ข้างซ้ายมี9 ใบ ค่าเฉลี่ยของ
เส้นผ่าศูนย์กลางที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 11 ถึง 12 ถือว่าดี เป้าหมายของเราก็คือว่าจะกระตุ้นถุงไข่เนี่ยให้ได้ขนาดประมาณสัก 17 ถึง 18 มิลลิเมตรเนี่ยถึงจะมีความพร้อมต่อการที่จะให้ยาเก็บสุดท้ายก่อนที่จะเอาไข่ออกจากรังไข่ทุกอย่างก็เป็นไปตามกระบวนการนะครับก็ยังคงคุมเรื่องปริมาณน้ำนะครับทานอาหารอ่อนย่อยง่าย แล้วก็ทานโปรตีนนะครับง่ายที่สุดก็คือไข่ต้มทานเฉพาะไข่ขาววันละ3 ฟอง ก็คือไข่โตขึ้นจริงๆขยายขึ้นมาประมาณแบบ15 มิลอะไรเงี้ยฉีดกระตุ้นฮอร์โมนอีก1 เข็มแล้ววันนั้นก็ฉีดเพิ่มอีก1 เข็มข้างหนึ่งฮอร์โมนข้างหนึ่งกันไข่ตกไม่ให้ไข่ตกก่อนเวลาเพราะเขาต้องรอเก็บไง โอเคค่ะมาถึงเวลาฉีดยาอีกแล้วนะคะเป็นเข็มที่ 2 ใช่ไหมคะ ครั้งที่2ที่ฉีดก็จะฉีดวันนี้ แล้วก็พรุ่งนี้ค่ะแล้วก็เดี๋ยววันนี้ฝึกไปเลยก็ได้นะคะ คือมันมีเข็มที่พาต้องกลับไปฉีดเอง ใช่ค่ะ เขาบอกว่าพรุ่งนี้นะคะก็คือวันเสาร์อีก2 เข็มที่เราต้องฉีดค่ะเราจะฉีดเองไหมหรือกลับมาที่โรงพยาบาลให้พี่พยาบาลฉีดให้แล้วก็เลยนึกถึงแม่เฮ้ยแม่เราเป็นพยาบาลเก่างั้นฉีดที่บ้านค่ะเดี๋ยวให้แม่ฉีดเพราะว่าถ้าจะฉีดเองหนูก็จะแบบกลัวนิดนึงเนาะสุดท้ายโทรหาแม่ไม่ว่างจ้ะ แต่ว่าเรารับมาแล้วว่า รับมาแล้วแช่เย็นอย่างดีวันเสาร์ตอนเย็นประมาณ4 โมงนี่แหละก็เลยมานั่งที่ออฟฟิศในการฉีดยาไม่ใช่แค่เข็มเดียวคือ2 เข็มเหมือนเดิมใจวิวนิดนึงอ่ะนี่คือวันเสาร์นะคะก็เป็นวันเสาร์ที่28 4 โมง 48นะคะก็คือถึงเวลาที่เราต้องฉีดยาแล้วนะคะเราจะฉีด100 ยูนิตที่ตัวที่เป็นปากกานะคะแล้วก็ฉีดอีกอันหนึ่งตื่นเต้นอะเราชอบกดสิวเรียงบ่อยเราก็ไม่ควรที่จะกลัวเข็มแต่ว่าอันนี้คือการฉีดยาก่อนที่จะเช็ดพุงเราเช็ดมือตัวเองก่อนตอนนี้ท้องเขาถือว่าค่อนข้างป่องนิดนึงป่องตรงท้องน้อยเหมือนเวลาเรามีประจำเดือนอะไรเงี้ยค่ะแต่คือภาวะมันไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตพาวเพราะว่าพาวใส่ชุดใหญ่ๆพองๆอยู่แล้วนะคะพี่พยาบาลบอกว่าให้หมุนไปที่100นะคะ100 cc 100 ยูนิต100แล้วแล้วก็ให้ใส่หัวเข็มกลัวเอาจริงกลัวเลยพาวจะคิดว่ามันเหมือนเจาะสิวน่ากลัวสุดนะที่คุยคนเดียวแล้วล่าสุดโหยตื่นเต้นเราจะเจาะข้างๆอันเก่านะคะโอเคไม่แย่ขนาดนั้นต่อไปอีกเข็มหนึ่งเข็มนี้เนี่ยพี่พยาบาลบอกว่ามันเป็นยากันไข่ตกก่อนเวลานะคะเราจะฉีดใกล้ๆที่เดิมแล้วกันนะคะว้ายเฮ้ยอันนี้มันแบบมันพร้อมเลยเฮ้ยเนี่ยเจ็บเสร็จแล้วนะคะรอดแล้วนะคะวันนี้มีปัญหาค่ะตอนวันศุกร์พี่พยาบาลให้ยามาแล้วใช่ไหมคะนู่นนี่แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวนัดอีกทีวันอาทิตย์นะคะมาส่องกล้องวันอาทิตย์ช่วงเช้านะคะ 10 โมงค่ะมาส่องว่าเป็นยังไงบ้างนี่ก็มีความเบอร์นิดนึงอ๋อค่ะได้ค่ะคิดว่าตัวเองว่างสุดท้ายคือพอลืมเขามีถ่ายงานวันอาทิตย์อ๋อลืมแบบทำงานเช้าเดี๋ยวไปตอนบ่ายก็ได้หาหมอตอนบ่ายวันอาทิตย์โรงพยาบาลปิดตอนบ่ายซึ่งเราทำงานช่วงเช้าทั้งหมดหนูถ่ายงานเนี่ยหนูก็เลื่อนไม่ได้ไม่ใช่กองหนูทำไงได้บ้างคะหนูเลื่อนไม่ได้เลยพี่พยาบาลก็บอกว่าทางนี้ก็เลื่อนไม่ได้ค่ะเอาแล้วทำยังไงดีกำลังจะจบโปรเซสแล้วนะฉันจะมาล้มเหลวอันนี้มันไม่ได้แต่สุดท้ายก็แบบขอบคุณโรงพยาบาลมากให้เราแบบช่วงเช้าก็รอดไปได้รับข่าวดีว่าโอเคไข่เราโตไปตามที่แบบเขาต้องการก็พร้อมที่จะเก็บไข่ในวันอังคารยังไม่หมดเหนื่อยยังไม่หมดกระบวนการยังไม่หมดวันอาทิตย์ใช่ไหมมาตรวจแล้วโอเคทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีเขาก็จะให้ยาอันนี้ค่ะเป็นยาเข็มสุดท้ายต้องฉีดเองในเวลาตี 5 ตีห้า 5 ก็ปลุกขึ้นมาฉีด ใช่คือฉีดให้ไข่ตกตรงเวลามันจะตกในวันอังคารช่วงเย็นก็ต้องตื่นมาฉีดตี 5มันนับเป็นเวลาเป็นชั่วโมงเป๊ะมากๆ อะไรอย่างนั้นก็ตื่นเลยสลือตื่นมาตี 5ค่ะก็แบบเอาเหอะมาจิ้มเลยพอวันอังคารเขาบอกว่าคืองดน้ำงดอาหารตั้งแต่ 9 โมงก็ถึงเย็นวันนั้นก็เลยแบบตื่นเช้าแล้วก็กินไข่กินนู่นกินนี่ก่อน 9 โมงเราก็ตัดสินใจวันนั้นก็นอนหลับไปเลยตื่นมาทีก็แบบบ่าย 2 บ่าย 3เพื่อจะไปให้ถึงโรงพยาบาลประมาณ 4 โมงเพื่อไปเตรียมตัวไปเจาะเลือดวางยาสลบแล้วก็เก็บไข่วัดความดันอะไรเรียบร้อยนะคะก็จะขึ้นไปห้องชั้น2นะคะตอนประมาณ 4 โมงครึ่งไปถึง 4 โมงเขาก็ตรวจเลือดอะไรเรียบร้อยพอเสร็จแล้วเขาจะพาขึ้นห้องข้างบนจะเป็นห้องพักฟื้นก่อนเขาก็ให้เราไปเปลี่ยนชุดอะไรให้เรียบร้อยใช่ไหมคะแล้วก็ไปนอนบนเตียงที่พักฟื้นแล้วเขาก็จะเจาะคาเข็มไว้เข้าไปที่ห้องผ่าตัดเราเรียกว่าห้องเก็บไข่มันก็จะเป็นเตียงใช่ป่ะก็นอนเหมือนมีที่วางแขนเนี่ยแล้วก็กางแขนอย่างนี้ ต้องเป็นขาย่างปะหรือว่าเตียงเฉย ขาย่าง ๆกรรมวิธีมันก็คือ
เข้าทาง เข้าทางช่องคลอด ใช่เข้าทางช่องคลอดผู้หญิง มันก็คือทางธรรมชาติทุกอย่าง ใช่ขาก็วางที่ขาอย่างแล้วฝั่งซ้ายก็จะมีหมอวิสัญญีฉีดอะไรก็ไม่รู้นี่ก็พยายามถาม อันนี้คืออะไรคะเขาบอกอ๋อเป็นน้ำเกลือก่อนค่ะและในโมเมนต์นั้นอะคือในใจมันแอบกลัวนิดนึงเพราะว่าแบบมีทีมงานเยอะแยะมากอะพยาบาลต่างๆ ใส่ชุดคล้ายๆกันแล้วก็เดินวนไปวนมาแบบชุบก็จะมีคนมายุ่งอะไรกับเราแบบเอาเหมือนออกซิเจนมาแปะจมูกแบบเอานี่เอาเสียบจำได้คุณหมอพูดว่าจะเย็นๆก่อนแล้วมันจะแสบความรู้สึกสุดท้ายจำได้ว่ามันแสบเพราะมันเหมือนยามันเข้าเส้นอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นก็คือตื่นมาค่ะ ก็คือไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่รู้สึกอะไรเลย ตื่น ตื่นมาในห้องเขาเรียกว่าห้องพักฟื้นเสร็จแล้วเหรอคะเขาบอกว่าเสร็จแล้วค่ะ รู้สึกแบบมีการผิดปกติต่อร่างกาย ตื่นมาปวดท้องนิดหนึ่งสำหรับเราอะมันง่ายมากเลยอะเอาเหรอจบแล้วเหรอคะคือบายมากสำหรับเรา แล้วก็แบบรู้สึกว่าคุ้มค่ากับการที่เราทำกระบวนการทุกอย่างมา จนถึงวันที่เก็บไข่เลยรู้สึกว่าแบบ finally แบบเฮ้ยสำเร็จแล้วอะไรเงี้ยอ๋อลืมพูดก็คือพอตอนที่ตรวจช่วงกลางๆอะไข่โตทั้งหมด17 ฟองมันก็จะมีไข่ที่ไม่โตด้วยแบบไข่ผิดปกติไข่อะไรเงี้ยสุดท้ายดูดออกมาแล้วอะ16 ฟอง ก็พูดว่าชีวิต ยังไม่จบเขาบอกว่าเดี๋ยวจะนัดให้มาเจอคุณหมออีกรอบนึงนะคะ เพื่อมาฟังผลว่าสุดท้ายแล้วอะที่เก็บมาแล้วเนี่ยมันฟรีซได้กี่ฟองคือที่ดูดไป16อะไม่ใช่ว่าทั้งหมดมันจะฟรีซได้นะก็ให้มีคนมารับด้วยนะคะเพราะว่าเราจะดมยาสลบแล้วมันจะอาจจะมีเอฟเฟกต์อะไรเงี้ยไม่อยากให้กลับบ้านคนเดียว อ๋อเพราะว่าจะมึนๆนั่นแหละ ใช่แต่คือเราปกติมากเลยเขาก็ให้ยาแก้อักเสบอะไรเงี้ยเหมือนยาแก้ฆ่าเชื้ออะไรไม่รู้มาทานต่อแล้วก็เดินได้ไปหาของกินได้ปกติ อีกวันหนึ่งก็คือตื่นอย่างสบายๆแล้วก็ไปสิงคโปร์ได้แต่แล้วแต่คนนะเพราะว่าเพื่อนพาบางคนปวดท้องไป3 วันเพราะว่าแบบไข่เยอะมากอะไรเงี้ยพอหลังจากที่ดูดไข่ไปแล้วเขาก็ให้กลับมาฟังผลสรุปแล้วเนี่ยไข่ทั้งหมดที่เก็บได้อะได้ประมาณ12 ใบ ก็คือผู้รอดชีวิตออกมาอีก ใช่ก็คือ มาอีกเลย คัดไม่อีกเหลือแค่12 ใบแล้วแต่คนแต่ว่าในอายุเท่านี้เก็บได้เท่านี้อันเนี้ยปกติตามรีพอร์ตเหมือนแบบไข่ผิดปกติ2 ใบจาก16แล้วก็ไข่ที่มันเหมือนไม่โตมันไม่มีคุณภาพอะอีก2 ใบสุดท้ายก็เลยเหลือแค่12ที่เก็บได้ส่วนกระบวนการมันก็ดูเป็นเจอร์นี่ที่ยาวนานเหมือนกันนะอาทิตย์กว่าเพื่อที่จะได้สิ่งนี้มาแต่หลายๆคนบางทีคิดว่าการไม่มีลูกมันเป็นแค่ผู้หญิงหรือเปล่าไม่ใช่นะความจริงอาจจะเป็นที่ผู้ชายก็ได้ กระบวนการต่อไปก็ต้องมาดูต่อว่าสามีเรายังไง มันก็จะเป็น next step ละแต่อันเนี้ยเหมือนเราทำในแบบฝั่งของเรา แต่ว่าอย่างเงี้ยสมมติเรามีไข่แล้วใช่ปะสมมติจะผสมเงี้ยมันก็มีสิทธิ์ที่มันจะผสมไม่ได้ด้วยเข้าใจปะ งั้นก็แสดงว่าถ้าเรามีไข่เยอะเท่าไหร่ ก็มีโอกาสเยอะเท่านั้นไง โอกสมกเท่านั้น ใช่ ค่าใช้จ่ายแต่ละคนไม่เท่ากัน แล้วก็แต่ละคลินิกไม่เท่ากัน ซึ่งคลินิกที่พาไป Bangkok IVF เนี่ยค่าใช้จ่ายเบื้องต้น คือเราไปที่เนี่ยเรารู้สึกว่ามัน private เพราะว่าเป็นโรงพยาบาลเล็กๆ มัน private มีไม่กี่คนมันแบบว่าเรารู้สึกสบายใจ คุณหมอก็น่ารักแบบให้คำปรึกษาได้ดีมาก พี่ๆทุกคนก็ดูแลช่วยเหลือมากๆอะแต่ละคนก็จะไม่เท่ากัน และแต่ละอายุก็จะไม่เท่ากัน ซึ่งอันเนี้ยเป็นพายุ29ใช่ป่ะก็จะเป็นอายุที่เหมาะสมในการเก็บไข่ซึ่งอายุที่เหมาะสมจริงๆอะจะอยู่ที่ประมาณแบบ27 ถึง 35 อายุ เยอะขึ้น ก็เท่ากับว่าทำยากขึ้นไหม ใช่ เพราะว่าผู้หญิงแต่ละปีอ่ะการผลิตไข่ ฮอร์โมน ใช่ มันก็จะลดลงเรื่อยๆ มันแพงไปเลยอ่ะ คือการจ่ายทีเดียวคือค่าฝากด้วยถูกไหม เขาไม่แน่ใจอันนี้เพราะว่าอันนี้ต้องไปคุย เพราะว่าเขาก็มีราคาค่าฝากของพาวอย่างเงี้ยตอนนี้ก็เป็น 3 ปีก่อน เก็บ 3 ปี หลายๆ คนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันก็เป็นเงินก้อนที่ค่อนข้างสูง แต่ถ้าสมมติวันที่เราจะมีลูกจริงๆอ่ะแล้วเรามีไม่ได้อ่ะอันนั้นมันแพงกว่าแบบเยอะมากเลยนะถ้าเกิดใครที่สะดวกใครที่พร้อมก็สนับสนุนให้แบบไปทำเลยค่ะแล้วก็ไปลองปรึกษาก่อนก็ได้ ใครที่แบบกำลังวางแผนจะมีครอบครัวก็ไปปรึกษาหมอได้เลยเพราะว่าที่เนี่ยความจริงที่นี่ก็คือดูแลทุกอย่างเลยนะก็เรื่องการมีบุตรยากเรื่องอะไรเงี้ยเขาดูแลได้หมดเลยที่นี่Bangkok IVF นะคะก็คลิปต่อไปนะคะใครอยากให้พาวทำอะไรนะคะก็เมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ